ัสดีครับวันนี้เราอยู่กับป้ายทะเบียนคันน้ำแท้นะครับ MG5 นะฮะสำหรับป้ายนี้สวยมากครับ3344นะครับเลือกใช้เป็นขอบดำนะครับตัดด้วยเส้นสีขาวแบบนี้อันนี้เป็นลักษณะเดียวกับการอัดขอบพระเลยนะครับใส่ได้ในรถทุกรุ่นนะฮะส่วนด้านหลังจะเป็นแผ่นเพลทอลูมิเนียมนะครับไม่ต้องเจาะรถนะครับแล้วเราจะมาดูกันติดตั้งด้านหลังนะครับใน MG5 นะครับเราจะเห็นว่าช่างทำการติดตั้งเพลทนะฮะอันนี้เป็นเพลทอลูมิเนียมนะครับหนาประมาณ2มิลติดตั้งกาว 3M นะครับทาด้วยน้ำยาพาร์เมอร์นะฮะเพื่อจะติดตั้งตัวป้ายจริงๆแล้วนะฮะมีหลายคนถามว่าติดด้วยกาวจะอยู่ไหมครับอันนี้เกินอยู่เลยนะฮะการเอาออกต้องใช้สติ๊กเกอร์นะครับต้องใช้คัตเตอร์ในการกรีดเท่านั้นนะครับถึงจะออกได้นะฮะช่างใช้ความพิถีพิถันในการติดตั้งนะครับก็มีให้เลือกนะครับของเราจะเป็นขอบสีดำล้วนนะครับขอบสีดำตัดด้วยเส้นสีขาวขอบขาวล้วนตัดด้วยเส้นสีดำนะครับป้ายสวยนะครับก็ควรคู่กับขอบป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจจะทำป้ายทะเบียนกันน้ำแท้นะครับในรถของท่านแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแดมเพชรบูรณ์ครับสวยๆแบบนี้ครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ